วันนี้เราจะพาท่านผู้ชมมาชมเรือบรรทุกเครื่องบินชั้น Gerald R. Ford เรือบรรทุกเครื่องบินรุ่นที่ 3 ของสหรัฐอเมริกาที่ได้ชื่อว่าเป็นเรือรบที่แพงที่สุดในโลกค่ะเรือบรรทุกเครื่องบิน Enterprise เป็นเรือบรรทุกเครื่องบินของสหรัฐและเป็นเรือที่ใช้พลังงานนิวเคลียร์ลำแรกของโลกขึ้นระวางในปี 1961 และเรือบรรทุกเครื่องบินชั้น Nimitz ซึ่งปัจจุบันเป็นเรือบรรทุกเครื่องบินพลังงานนิวเคลียร์รุ่นที่ 2 ของสหรัฐอเมริกาที่สร้างขึ้นโดยใช้จุดแข็งและแก้ไขจุดอ่อนของเรือบรรทุกเครื่องบิน Enterpriseเรือชั้น Nimitz มีบทบาทสำคัญในฐานะเป็นฐานทัพอากาศทางทะเลที่เคลื่อนที่ได้ที่เห็นได้ชัดในสงครามอ่าวและเช่นเดียวกันกับสงครามในอัฟกานิสถานและสงครามอิรักสหรัฐอเมริกาเริ่มพัฒนาระบบอาวุธและเรือบรรทุกเครื่องบินใหม่ตามแนวคิด3ประการนั่นก็คือการโจมตีทางทะเลการป้องกันทางทะเลฐานบินในทะเลซึ่งได้รับการเสนอแนะในรายงาน Sea Power 21 ของปี 2002 โดยพลเรือเอกเวอร์นอน คลาร์กเสนาธิการกองทัพเรือกล่าวอีกในหนึ่งก็คือข้อที่ 1 กองทัพเรือสหรัฐต้องปฏิบัติการยกพลขึ้นบกของนาวิกโยธินโดยอาศัยไหวพริบเพื่อเป็นหน่วยสืบราชการลับและมีความสามารถในการโจมตีที่แม่นยำอย่างต่อเนื่องการโจมตีตอบโต้ฆ่าศึกโดยร่วมมือกับกองทัพบกและกองทัพอากาศข้อที่ 2 ต้องมีขีดความสามารถในการปกป้องประเทศผ่านการควบคุมพื้นที่น่านน้ำและการส่งกำลังรุกหน้าและป้องกันพื้นที่ขัดแย้งในขณะเดียวกันก็สามารถทำสงครามภาคพื้นดินได้ด้วยข้อที่ 3 จำเป็นจะต้องมีความสามารถในการปรับใช้และต่อสู้ได้ทุกที่ในโลกโดยการรักษาความคล่องตัวในการปฏิบัติการทางทะเลและสร้างฐานบินในทะเลที่สามารถโจมตีและป้องกันได้อย่างอิสระจากแนวความคิดนี้กองทัพเรือสหรัฐได้เริ่มโครงการ CVN-21 ที่ใช้เทคโนโลยีล่าสุดเพื่อสร้างเรือบรรทุกเครื่องบินที่สามารถทำงานได้ดีขึ้นโดยใช้กำลังคนน้อยลงนอกจากนี้โครงการพัฒนาเรือบรรทุกเครื่องบินนิวเคลียร์ใหม่รุ่นที่ 3 ได้รับการจัดสรรงบประมาณในปี 2008 และเริ่มสร้างในปี 2009 และเรือบรรทุกเครื่องบินชั้นใหม่นี้มีชื่อว่าชั้น Gerald R. Ford ซึ่งเป็นชื่อของประธานาธิบดีคนที่ 38 ของสหรัฐอเมริกาต่อจากนี้เพื่อเรียกชื่อให้สั้นลงและให้เข้าใจตรงกันจะเรียกเรือชั้น Gerald R. Ford ว่าเรือชั้น Ford นะคะมาต่อกันเลยค่ะเรือบรรทุกเครื่องบินชั้น Ford ใช้เทคโนโลยีใหม่ๆมากมายเช่นเรดาร์สมัยใหม่ระบบดีดส่งเครื่องบินแบบไฟฟ้าและเครื่องปฏิกรณ์แบบใหม่แต่ต้นทุนในการก่อสร้างเพิ่มขึ้นอย่างรวดเร็วเนื่องจากไม่ได้คำนึงถึงเวลาที่ใช้ในการพัฒนาเทคโนโลยีใหม่ในปี 2007 ก่อนที่จะอนุมัติการดำเนินการตามงบประมาณสภาคองเกรสคาดการณ์ว่าเรือชั้น Ford สามารถสร้างได้ในราคา 10.5 พันล้านดอลลาร์แต่ในปี 2015 ซึ่งเป็นปีเป้าหมายที่จะสร้างเสร็จมูลค่าการก่อสร้างเพิ่มขึ้นเป็น 13 พันล้านดอลลาร์หรือ 4,690 ล้านบาทแต่สุดท้ายการก่อสร้างก็ยังไม่แล้วเสร็จในปีนั้นในที่สุดเรือบรรทุกเครื่องบินชั้น Ford ก็ได้มีพิธีส่งมอบเรือในวันที่ 22 กรกฎาคม 2017 ซึ่งล่าช้ากว่ากำหนดการถึง 2 ปี แล้วประสิทธิภาพของเรือบรรทุกเครื่องบินชั้น Ford ซึ่งมีมูลค่ามหาศาลถึง 13 พันล้านดอลลาร์นั้นเป็นอย่างไรเรือบรรทุกเครื่องบินชั้น Ford มีความยาว 337.1 เมตรสูง 76.2 เมตรและกว้าง 78.02 เมตรอย่างที่ทราบกันดีว่าเรือบรรทุกอากาศยานเป็นเรือบรรทุกเครื่องบินดังนั้นประสิทธิภาพของเรือจึงได้รับการประเมินจากจำนวนเที่ยวบินที่เครื่องบินบินออกหรือเรียกว่าซอทีกล่าวอีกในหนึ่งซอทีหมายถึงจำนวนเที่ยวบินที่เครื่องบินบินขึ้นเรามายกตัวอย่างเรือบรรทุกเครื่องบินชั้น Nimitz เรือบรรทุกเครื่องบินชั้นนี้มีความสามารถในการทำการปฏิบัติการบินได้120เที่ยวในเวลา12ชั่วโมงและปฏิบัติการบิน240เที่ยวในเวลา24ชั่วโมงแต่เรือบรรทุกเครื่องบินชั้น Ford ตั้งเป้าไว้ที่160เที่ยวสำหรับการปฏิบัติการ12ชั่วโมงและ270เที่ยวสำหรับการปฏิบัติการ24ชั่วโมงตามตัวอย่างถ้าด้วยจำนวนสูงสุด270เที่ยวต่อวันนั่นหมายความว่า Super Hornet ช่วยให้สามารถทำลายเป้าหมายได้มากกว่า500เป้าหมายในการปฏิบัติภารกิจโดยมีการติดตั้งเจดัมหรือวัตถุระเบิดเพื่อใช้โจมตีร่วมจำนวน2เครื่องต่อครั้งถ้าเป็นเช่นนั้นในแง่ของขนาดลำตัวเรือของชั้น Ford ที่มีขนาดใกล้เคียงกับชั้น Nimitz จะบรรลุประสิทธิภาพดังกล่าวได้อย่างไรนั่นเป็นเพราะระบบรางดีดส่งอากาศยานแม่เหล็กไฟฟ้า EMOS ที่ชั้น Ford นำมาใช้ก่อนอื่นเรามาทำความรู้จักกับระบบดีดส่งอากาศยานว่าทำงานกันอย่างไรก่อนค่ะต
ตัวอย่างเช่นระยะทางขั้นต่ำที่จำเป็นสำหรับเครื่องบินขับไล่ F-16 ที่ใช้ในการบินขึ้นคือ 450 เมตรแต่บนเรือบรรทุกเครื่องบินชั้น Nimitz เครื่องบินจะต้องขึ้นภายในระยะทางเพียงแค่ 99 เมตรเห็นได้ชัดว่ามันเป็นไปไม่ได้ที่จะบินขึ้นด้วยวิธีปกติจึงมีการใช้อุปกรณ์ที่เรียกว่าเครื่องดีดส่งอากาศยาน Catapult เป็นอุปกรณ์วิถีศาสตร์ที่ใช้ยิงวัตถุไประยะไกลๆเป็นอาวุธล้อมที่ใช้กันตั้งแต่สมัยโบราณได้นำมาประยุกต์ใช้เป็นกลไกสำหรับการปล่อยอากาศยานจากเรืออุปกรณ์ชนิดนี้ใช้ในการดีดส่งก้อนหินขนาดใหญ่ออกไประบบการทำงานคล้ายกับหนังสติ๊กดังนั้นเรือบรรทุกเครื่องบินจึงใช้ในการดีดส่งเครื่องบินออกเหมือนกับหินที่ถูกดีดออกไปอย่างไรก็ตามวิธีการดีดส่งอากาศยานที่ใช้ในเรือชั้นฟอร์ดกับเรือชั้นนิมิกซ์นั้นแตกต่างกันเรือชั้นนิมิกซ์ใช้ไอน้ำที่เกิดจากเครื่องปฏิกรณ์นิวเคลียร์แต่ด้วยขนาดที่ใหญ่และหนักและหากแรงดันไอน้ำไม่เพียงพอเครื่องบินอาจจะตกลงไปในน้ำดังนั้นแล้วเรือชั้นฟอร์ดมีความเป็นไปได้ที่จะทำการปฏิบัติการบินได้มากขึ้นโดยใช้เครื่องดีดส่งอากาศยานซึ่งใช้แรงแม่เหล็กไฟฟ้าที่แข็งแกร่งเพื่อมาชดเชยข้อบกพร่องของระบบไอน้ำแรงดีดของระบบแม่เหล็กไฟฟ้านี้กล่าวกันว่าสามารถสร้างแรงดีดให้เครื่องบินที่มีน้ำหนักถึง 45 ตันบินขึ้นสู่ท้องฟ้าด้วยความเร็ว 240 กิโลเมตรต่อชั่วโมงและจำนวนของเครื่องบินที่สามารถโหลดบนเรือมีจำนวนเท่าไหร่เรือบรรทุกเครื่องบินชั้นฟอร์ดสามารถบรรทุกเครื่องบินได้ 75-90 ลำนอกจากนี้ยังสามารถติดตั้งเครื่องบินแจ้งเตือนทางอากาศ E-2D อากาศยานไร้คนขับสำหรับเติมน้ำมันกลางอากาศMQ-25 เฮลิคอปเตอร์ต่อต้านเรือดำน้ำและเครื่องบินขนส่ง C-2A เครื่องบินขับไล่ได้แก่ F-35C FA-18 Super Hornet เครื่องบินสงครามอิเล็กทรอนิกส์ EA-18G Growler และอากาศยานไร้คนขับหรือ UAV และลูกเรือมีประมาณ 4,300 คนบนเรือนอกจากนี้การขับเคลื่อนของเรือของชั้นฟอร์ดยังแตกต่างจากชั้นนิมิกซ์เรือชั้น Nimitz ใช้เครื่องปฏิกรณ์ Westinghouse A4W เครื่องปฏิกรณ์นี้ขับเคลื่อนด้วยกังหันไอน้ำแต่เครื่องปฏิกรณ์ชั้นฟอร์ดเป็นโรงปฏิกรณ์ A1B ที่พัฒนาโดย Bechtel โรงปฏิกรณ์ A1B ใช้ระบบขับเคลื่อนไฟฟ้าเต็มรูปแบบในการผลิตกระแสไฟฟ้าและเอาพุทพลังงานความร้อนทั้งหมดที่ได้จะเพิ่มขึ้น 25% เมื่อเทียบกับชั้น Nimitz และกำลังไฟฟ้าเพิ่มขึ้น 4.6 เท่าเรือบรรทุกเครื่องบินชั้นฟอร์ดเป็นที่ทราบกันดีว่ามีความเร็วสูงสุดมากกว่า 30 นอตหรือ 55.56 กิโลเมตรต่อชั่วโมงด้วยกำลังที่เพิ่มขึ้นอย่างมากและในทางทฤษฎีสามารถทำงานได้โดยไม่ต้องเติมเชื้อเพลิงเป็นเวลา 20 ปีนอกจากนี้ผลจากการมีพลังงานไฟฟ้าที่เพิ่มขึ้นนี้ทำให้สามารถใช้เครื่องดีดส่งอากาศยานแรงแม่เหล็กไฟฟ้าและติดตั้งอาวุธเลเซอร์ซึ่งเป็นอาวุธสมัยใหม่ในอนาคตได้จากนั้นเรามาเรียนรู้เกี่ยวกับระบบเรดาร์ที่ใช้ในชั้นฟอร์ดกันค่ะเรือชั้นฟอร์ดใช้ระบบเรดาร์แบบ 2 ช่วงความถี่หรือเรดาร์ DBR เป็นครั้งแรกเพื่อเอาชนะข้อบกพร่องของความเสี่ยงต่อการโจมตีเรดาร์ DBR จึงถูกนำมาใช้ซึ่งประกอบด้วยเรดาร์ SPY3 X-band ที่จะจำแนกแยกประเภทของวัตถุบินระดับต่ำได้อย่างแม่นยำและเรดาร์ SPY4 S-band ที่ตรวจจับเป้าหมายพิสัยไกลนอกจากนี้เรดาร์ที่ติดตั้งยังเชื่อมต่อกับระบบป้องกันที่ประกอบด้วย ESSM ขีปนาวุธชนิดพื้นสู่อากาศสำหรับการป้องกันพิสัยกลาง RAM ขีปนาวุธอากาศสู่อากาศสำหรับการป้องกันพิสัยใกล้และ CIWS ระบบป้องกันระยะประชิดและทำภารกิจป้องกันเรือบรรทุกเครื่องบินและยังติดตั้งระบบป้องกันที่เรียกว่าระบบ Aegis ซึ่งก็ถูกนำมาใช้กับเรือบรรทุกเครื่องบินนี้ด้วยสำหรับรายละเอียดเพิ่มเติมเกี่ยวกับระบบ Aegis สามารถดูได้ที่คลิปย้อนหลังเรื่องทุกเรื่องเกี่ยวกับเรือที่ติดตั้งระบบ Aegis ดังนั้นแล้วเรือบรรทุกเครื่องบินชั้นฟอร์ดซึ่งเป็นเรือบรรทุกเครื่องบินที่ทรงพลังเช่นนี้จะถูกนำไปใช้ได้เมื่อใดดังที่กล่าวไว้ว่าเรือบรรทุกเครื่องบินชั้นฟอร์ดได้รับการว่าจ้างในปี 2017 แต่น่าเสียดายที่ยังไม่ได้นำไปใช้งานได้ทั้งหมดตามรายงานของรัฐสภาสหรัฐอเมริกาที่เผยแพร่เมื่อวันที่ 3 มีนาคม 2020 กล่าวว่ามีปัญหาที่เกิดขึ้นจากเทคโนโลยีสมัยใหม่ที่นำมาใช้โดยเฉพาะอย่างยิ่งจากความน่าเชื่อถือของระบบดีดส่งอากาศยานเรดาร์ DBR และลิฟต์ขนส่งอาวุธ AWE และขณะนี้ปัญหากำลังได้รับการแก้ไขและในวันที่ 6 พฤษภาคม 2021 หนังสือพิมพ์ Navy Times ได้ประกาศสถานภาพการทดสอบของเรือบรรทุกเครื่องบินชั้น Gerald R. Ford ต
ตามบทความนี้ในที่สุดการทดสอบระบบอาวุธก็เสร็จสมบูรณ์และการทดสอบทนแรงกระแทกเรือทั้งลำจะดำเนินการในช่วงฤดูร้อนนี้และเป้าหมายสามารถนำเรือออกปฏิบัติการได้ในปี 2022 วันนี้เรามาดูเรื่องราวของเรือรบที่แพงที่สุดในโลกหรือนั่นก็คือเรือบรรทุกเครื่องบิน Gerald R. Ford หากชมแล้วชอบรบกวนฝากกดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้กันด้วยนะคะและอย่าลืมแชร์ให้เพื่อนๆได้รับชมกันให้เยอะๆนะคะเพราะนี่คือทุกเรื่องในโลกใบนี้ขอให้ทุกท่านมีความสุขมากๆค่ะสวัสดีค่ะ